สวัสดีครับผมกะละมัง VTuber เศษเสี้ยวแห่งความรู้ในวันนี้ขอนำเสนอสิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชนหรือชื่อสากลก็คือ Human Rights แล้วสิทธิมนุษยชนคืออะไรเมื่อมีคนเกิดขึ้นมาในประเทศที่มีระบบการเมืองการปกครองสิทธินี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดถูกคุ้มครองโดยสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายแต่กฎหมายเป็นเพียงตัวอักษรที่กำหนดเงื่อนไขการคุ้มครองไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกบังคับในทางกายภาพเพื่อที่จะทำให้กฎหมายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพองค์กรสิทธิมนุษยชนจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาและกำหนดถึงมาตรฐานของสิทธิมนุษยชนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันโดยมีกติกาเพื่อขอความร่วมมือกับนานาชาติขึ้นมานั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาสากลกล่าวว่าด้วยสิทธิมนุษยชนหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Universal Declaration of Human Rights ซึ่งประกาศโดยสหประชาชาติหรือ UN เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ค.ศ. 1948 ขอย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่กฎหมายโลกแต่เป็นการขอความร่วมมือเท่านั้นพูดให้ดูเข้มแข็งอีกหน่อยก็คือสัญญาสากลจากเหตุการณ์ความรุนแรงของชายแดนไทยกัมพูชาทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศเพิ่มมากขึ้นรวมถึงแง่มุมในการจัดการปัญหาต่างๆที่ก่อให้เกิดความเห็นต่างในการดำเนินการและความเห็นต่างจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือเห็นด้วยกับการตอบโต้อย่างเด็ดขาดเน้นสะใจไม่สนใจภาพลักษณ์ที่โลกภายนอกมองเข้ามากับเห็นด้วยกันในการสร้างความชอบธรรมเพื่อใช้โลกในการคว่ำบาตรศัตรูในขณะที่สงครามความเห็นต่างในประเทศกำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือดโหนกระแสรายการที่มีเรตติ้งอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่มีคนจับจ้องมากที่สุดในช่วงเวลา 12:35 นาทีของวันทำงานได้ทยอยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับความขัดแย้งของชายแดนมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ได้นำเสนอเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับการวางตัวไม่เป็นกลางของนักสิทธิมนุษยชนซึ่งหลังจากนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่านักสิทธิ์นะครับโดยในรายการได้พูดพาดพิงถึงเคสที่นักสิทธิ์ไม่เคยได้ออกมาร้องเรียนอย่างเหยื่อที่เสียชีวิตจากจรวดของกัมพูชาชาวบ้านตามชายแดนไม่สามารถทำมาหากินได้หรือแม้แต่โรงพยาบาลกัมพูชาไม่รับรักษาคนไทยที่ถูกพูดไว้ในรายการทั้งหมดนี้เมื่อเอามาเทียบกับสวที่ออกมาบอกว่าประเทศไทยก็ใช้ F-16 ไปยิงทหารกัมพูชาเสียชีวิตเหมือนกันหรือการเปิดเสียงดังที่สร้างความรำคาญและความหวาดกลัวให้กับชาวกัมพูชาที่ยังไม่ออกจากพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งทั้งหมดนี้คือความบิดเบี้ยวของบุคคลและองค์กรสิ่งที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนที่ได้สร้างความเข้าใจผิดเสมอมาโดยพฤติกรรมของนักสิทธิ์เองเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องว่าทำไมผมถึงพูดว่าไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอของรายการหรือนักสิทธิ์ที่เป็นสวได้ทำในสิ่งที่ผิดต่อความเข้าใจของความหมายว่าสิทธิมนุษยชนยังไงนั้นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับสิ่งนี้กันก่อนดีกว่าสิทธิมนุษยชนคือใบการันตีความดีของประเทศนั้นๆหากประเทศใดไม่เคารพก็อาจจะถูกรังเกียจหรือใช้เป็นข้ออ้างในการถูกเอารัดเอาเปรียบได้จากการที่ประเทศนั้นๆไม่ใช่ประเทศที่ดีตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนตัวอย่างที่มีให้เห็นอย่างเช่นการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจไทยถูกสหรัฐคว่ำบาตรเกี่ยวกับการส่งชาวอุยกูร์40 คนกลับไปยังจีนเพราะมีความเสี่ยงสูงที่คนเหล่านั้นจะถูกละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงหรือแม้แต่การเจรจาการค้าเสรีที่ถูกสหภาพยุโรปยื้อเวลาให้การเจรจาไม่สำเร็จนั้นก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ใช้กดดันให้ไทยต้องปรับปรุงการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้เกิดขึ้นน้อยลงแล้วอะไรคือมาตรฐานในการตีความว่าเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนความจริงแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนย้อนกลับไปดูที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงต้นว่าเมื่อมีคนเกิดขึ้นมาในประเทศที่มีระบบการเมืองการปกครองสิทธินี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดถูกคุ้มครองโดยสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายมันคือการกำกับว่ารัฐจะต้องคุ้มครองประชาชนอย่างเท่าเทียมหากรัฐไม่ใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมนั่นจะถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้กำหนดหัวข้อเพื่อบ่งชี้ว่าสิทธิมนุษยชนมีกติกาเป็นอย่างไรซึ่งในที่นี้มีทั้งหมด30 ข้อด้วยกันแต่ส่วนสำคัญที่จะช่วยให้พวกคุณเข้าใจสิทธิได้ง่ายมากขึ้นนั้นอยู่ที่ข้อ 7ข้อ 7ได้เขียนไว้ว่าทุกคนเสมอกันตามกฎหมายและมีสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองของกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันโดยปราศจากการเลือกปฏิบัติใดๆทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองเท่าเทียมกันจากการเลือกปฏิบัติใดๆอันเป็นการล่วงละเมิดปฏิญญาและจากการยุยงให้เลือกปฏิบัติดังกล่าวฟังแบบนี้อาจจะงงๆเพราะเป็นภาษาทางการงั้นผมจะแยกออกเป็น2 ส่วนนะครับวรรคแรกนะครับพูดถึงการได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายจากรัฐ
ที่เหมือนกันทุกคนและวรรคที่2นะครับพูดถึงการที่เราไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆที่กฎหมายของรัฐกำหนดอย่างเช่นตำรวจไม่รับแจ้งความระบบการรักษาปฏิเสธผู้ป่วยเรามาขยาย2ตัวอย่างนี้นะครับว่ามันเข้าข่ายได้อย่างไรบ้างเคสตำรวจไม่รับแจ้งความต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตำรวจคือเจ้าหน้าที่รัฐคือผู้ออกกฎหมายคือสิ่งที่ใช้เท่าเทียมกันทุกคนโดยปกติแล้วหากตำรวจไม่รับแจ้งความถือเป็นความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่าผิดม.157แต่ถ้าหากรัฐใช้อำนาจในการบีบคั้นกดดันให้ตำรวจไม่รับแจ้งความทำให้เหยื่อไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ตรงนี้แหละครับถึงจะเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรืออย่างเคสต่อมาระบบการรักษาปฏิเสธผู้ป่วยโดยทั่วไปแล้วโรงพยาบาลจะแยกเป็นของรัฐและเอกชนในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนนั้นไม่มีปัญหาที่จะปฏิเสธการรักษาก็แค่ถูกประณามเรื่องจริยธรรมแต่หากเป็นโรงพยาบาลของรัฐที่ปฏิเสธการรักษาซึ่งทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมาและถ้าไม่มีใครต้องรับผิดชอบทางกฎหมายต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สิ่งนี้จะเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะอะไรทำไมถึงแยกกันนั่นก็เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐได้รับการดูแลโดยรัฐหมอพยาบาลคนอื่นๆที่ทำงานในโรงพยาบาลถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งสิ้นเริ่มพอจะเห็นภาพหรือยังครับว่าทำไมการใช้คำว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนถึงไม่สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องคุณลองคิดดูเล่นๆว่าหากไม่มีกฎหมายแล้วเราจะเหลือสิทธิ์อะไรคำตอบคือไม่มีเมื่อไม่มีกฎหมายก็แสดงว่าไม่มีประเทศแล้วพื้นที่ต่างๆก็คงจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเหล่าลิงต่างๆลุกขึ้นมาหยิบจับอาวุธและสร้างกฎขึ้นมาตามความพึงพอใจของตัวเองเพราะงั้นสิทธิมนุษยชนจึงเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายแต่ไม่มีผลบังคับใช้เป็นได้แค่เครื่องมือประณามรัฐต่างๆที่มีระบบการเมืองการปกครองเป็นของตัวเองแต่ใช้มันอย่างไม่เท่าเทียมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ว่าทำไมรายการโหนกระแสและสวที่เป็นนักสิทธิ์ถึงได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่ายในรายการโหนกระแสได้พูดถึงประชาชนเสียชีวิตจาก BM21 ที่กัมพูชายิงเข้ามานี่เป็นเรื่องของสงครามที่ผู้บริหารระดับประเทศจะต้องดูแลความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนของตัวเองหากรัฐไม่ดูแลความเสียหายนี้มันถึงจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชนส่วนความเสียหายที่กัมพูชาโจมตีนั้นผู้บริหารของไทยต้องไปจัดการเรียกร้องค่าเสียหายไม่ใช่สิ่งที่เหยื่อจะต้องไปเรียกร้องความรับผิดชอบต่อกัมพูชาด้วยตัวเองหรืออีกเคสหนึ่งก็คือชาวบ้านตามชายแดนไม่สามารถทำมาหากินได้แม้ว่าจะจบสงครามไม่ได้รัฐก็มีหน้าที่สนับสนุนการใช้ชีวิตของประชาชนให้กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงตามเดิมมากที่สุดซึ่งความยากง่ายของผู้ที่ได้รับผลกระทบแต่ละคนจะรับเงื่อนไขในการช่วยเหลือนั้นมันขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลเองแต่ถ้าไม่ทำเลยถึงจะเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนจริงๆซึ่งรัฐทำให้ประชาชนสูญเสียโอกาสในการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขทั้งที่ไม่มีใครควรถูกเบียดเบียนการใช้ชีวิตของตัวเองงั้นเรามาดูแอคชั่นทางฝั่งของนักสิทธิ์บ้างนะครับได้ออกมาพูดถึงประเทศไทยใช้ F16 ไปโจมตีทหารกัมพูชาเสียชีวิตคือเรื่องนี้นะครับมันไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับมันเป็นเรื่องของสงครามแต่ถ้าทหารหรือประชาชนที่ตายแล้วไม่ได้รับการดูแลจากรัฐทั้งการทำพิธีศพหรือการชดเชยให้กับครอบครัวตามที่กฎหมายกำหนดไว้อันนี้แหละครับถึงเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งปัญหานี้ตกอยู่ทางฝั่งของกัมพูชาเพราะฝั่งกัมพูชาปฏิเสธว่าศพมากมายที่กองทิ้งอยู่ตามสนามรบไม่ใช่ทหารของกัมพูชาเองทำให้ครอบครัวทหารทางฝั่งกัมพูชาไม่ได้รับสิทธิ์การดูแลกฎหมายจากที่รัฐกำหนดไว้จึงถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือการที่อินฟูดังอย่างกันจอมพลังไปเปิดเสียงดังไล่คนกัมพูชาออกจากพื้นที่ของประเทศไทยมันไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเพราะมันจบตรงที่คนกัมพูชาเหล่านั้นที่เดือดร้อนถ้าไม่ไปแจ้งความเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองมันก็เป็นเรื่องของเขาครับเพราะการไม่แจ้งมันก็เท่ากับว่าไม่ถูกละเมิดสิทธิ์และกว่าจะเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นตำรวจจะต้องปฏิเสธการรับแจ้งความด้วยวิธีต่างๆจนเพียงพอที่จะชี้เจตนาว่าการไม่รับแจ้งความนี้ได้เกิดขึ้นจริงๆซึ่งทำให้เขาเสียสิทธิ์ที่พึงมีในขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศเห็นไหมครับผมถึงบอกว่ามันผิดไปหมดหลังจากนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจถึงสิทธิ์ต่างๆที่ตัวเองพึงมีและรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่เราสามารถไปใช้งานองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเหล่านี้ได้บ้างถึงแม้ว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนจะเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้รับสิทธิต่างๆจากรัฐที่รัฐลงนามเซ็นสัญญาไว้ตามสมควรแต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่อุดมการณ์เมื่อมีนายทุนหนุนหลังหากทุนอยู่ฝ่ายไหนก็จำเป็นจะต้องเอ็นเอียงเข้าไปทางฝ่ายนั้นๆมันจึงเป็นปัญหาที่ทำให้องค์กรสิทธิต่างๆไม่ได้เป็นกลางอย่างที่คิด
ไม่สามารถขับเคลื่อนสังคมได้อย่างที่ควรจะเป็นก็ทำให้เกิดอินฟูต่างๆเข้ามาทำงานในส่วนนี้มากขึ้นและขอบเขตการทำงานก็กว้างขึ้นจากการที่รับแรงสนับสนุนจากภาคประชาชนผ่านคอนเทนต์ที่สนใจนำเสนออย่างใกล้ชิดติดกล้องแทบทุกวันแม้ว่าอินฟูจะมีฝักมีฝ่ายอยู่แล้วแต่ความง่ายของการเกิดใหม่ก็ทำให้กลุ่มอินฟูมีความหลากหลายมากขึ้นเช่นกันหากจะต้องวิเคราะห์ถึงการเลือกทำเรื่องต่างๆขององค์กรสิทธิ์อีกแล้วก็มันจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้นเศษเสี้ยวแห่งความรู้ในคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย